มีเดียมไหมสุกกว่านี้หน่อยก็ได้กูอีกนิดไม่ได้อร่อยครับไอ้บัวที่มันเป็นตุ่มๆอ่ะเป็นโรค สบายสดชื่นสดชื่นอ้าวเป็นไรครับ เหนื่อยว่ารถเสียครับมอเตอร์ไซค์เสียครับสตาร์ทไม่ติดครับเข็นมาเป็น2 กิโล 3 กิโลครับโอ้โห แต่คนเสียบปะแต่คนเสียบ ครับ นั่งหน้ากับพี่ ยังไม่ทันได้ไปเลยครับลำบากนะครับ เดี๋ยวไปปลดล็อกให้โอเค โอ้ยหมดแรง5 โมงแล้วครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ไปได้เป้า เอา กูนำใช่ไหม ย้อนลอยน้ำก่อน ไว้ก่อนเราไป ไปเดินดูก่อนโอเคทางก็เอาเรื่องเหมือนกันนั่นเนี่ย ตรงมาเลยค่ะ ที่มันจะมีคนตกตายอยู่อะค่ะ โอเคครับสารครับ จอดรอเลยครับ จอดเราจะไปสำรวจเส้นทางครับว่าทางมันออฟโรดมากน้องๆได้ที่ยังฮะ สวัสดีครับทุกคน อะไรวะจะพูดอะไรเนี่ยได้ที่ยังได้ที่ยังไม่ได้กินเลยจะได้ที่ยังไง ตอนนี้เรา ได้ที่แคมป์ ใช่ตอนนี้เราได้ตำแหน่งแล้วนะฮะเราจะไม่อยู่กับจุดที่ฝูงชนเยอะฮะเราจะปลีกวิเวก เอาวางตำแหน่งตั้งแกม โอเคฮะ พันกล้วย ตอนนี้อยู่ที่ไหนวะ แก้ว ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลสาบตีนเขาพนมรุ้งที่บ้านหินกอง ทะเลสาบหินกอง จะบอก ไม่ใช่เรื่องตัวเองอะ ที่อยู่ใช่ไหม อยู่ มันจะเป็นคลองที่เขียนป้ายว่าห้ามจับปลาแต่ว่าคนจับปลาเต็มไปหมดเลยกูงงเหมือนกัน ยิ้มเลยจะไปถ่ายจากฝั่งนั้น เขามาทำนาหรือเปล่าโอเคนะมิ่งโอเคนะมิ่งเป็นไงฮะมิ่งไหนเต็นท์ของนาย ครับผมนกน้อยทำรังพอตัวครับอย่าเอาที่ไหนครับ เอาไม่ได้พอครับซื้อมาผิดไซส์ก็บอก อันนี้มันเต็นท์แบบคนที่แบบเดินทางจริงๆเขาจะไม่แบบเน้น ไม่อะไรมากมายกัน ไม่อะไรมากมายกับที่นอนเนาะแต่มันก็เล็กเกินไปนะพี่ว่า ครับก็ไม่เท่าไหร่ครับก็อยู่ได้ครับอยู่ได้ อยู่ได้ แค่นี้ก็ได้ครับ โอ้โห อยู่แค่แป๊บเดียว เป็นไงฮะ กางเต็นท์ยากแล้วครับแก้เชือกยาก เต็นท์คุณนี่มาตรฐานของเขาเลยนะ ไปเราทำอาหารอะไรแล้วเนี่ย ไปเริ่มก่อไฟดีกว่า อะไร อันนี้แฟตนะครับพี่แฟตขอมือหน่อย yes เฮ้ย พี่มิ่งครับพี่มิ่ง โคมืออะไรวะ พี่มิ่งนะโอ้พี่มิ่งเต็นท์แต่พอตัว อันนี้พี่สยามฮะเจ้าถิ่นฮะกางเต็นท์มาประมาณ1,000 ครั้งนับไม่ถ้วน นี่เป็นครั้งแรก โอเค มึงก็บอกว่าเป็นมืออาชีพดิแล้วนี่เป็นครั้งแรก อันนี้แก๊งสาวๆนะฮะอันนี้ชุดมาเดินทางแล้วเปล่าฮะ 2,000 years later. คลิปที่คุณดูปกตินะฮะเพราะว่าปกติมันน่าจะทำมีเวลากว่านี้ฮะแต่ตอนนี้เราคิดว่าถ้าเราไม่ทำตัวนี้เราจะไม่มีอะไรกินแล้วฮะ เย่เสร็จแล้วเนี่ยเหลืออะไรเนี่ยกินเหลือกินแล้วเหลือปิ้งแล้วแล้วถ่ายรูปกับพวกเรา ได้ถ่ายรูปต้องนั่งประจำที่เท่ๆปะหอมปะหอมปะอะไรอะไรนะโรสแมรี่ โรสแมรี่ โอเค อันนี้ชุดมาเดินทางแล้วเปล่า
ไรเบอรี่ ไรเบอรี่ ที่อื่นครับจะเอาฟ้องร้อง ฮะโอเคเซ็นเซอร์ด้วยนะครับน้อง มึงคนตัดอะมึงทำเองเฮ้ยสุดยอดเลยพูดอะไรนะครับ ๆไงโอ้ยังไงล่ะ สองคนน้ำไป เห็นหน้าแบบนี้กินไม่กินซอยจุนะครับ ชิม โอ้โห ดูนะครับน้องๆอื้อหือชูรสเน้นๆ เป็นเกล็ดเลย ยังไม่ละลาย นี่โอเคไหมโอเคยังพอดีแล้ว เอ้ยทำไมตอนอยู่โรงพิมพ์มึงไม่ทำวะ กูก็ได้ทำตลอดไง เอาเหรอ ต้มไก่ก็พอแล้วปะ กินจนจะขันได้เลยเนี่ย เฮ้ยนุ่มมาก ถ่ายไม่ นุ่ม ทั มาก นทำไมถ่ายไม่ทัน นุ่มมาก อันนี้ต้องทำเหมือนแบบไอ้ช่องที่กินซอยจุซอยอะไรละ ลืมบอกว่าทำงาน นี่มากเค็มแรมอร่อยเลยอ่ะ กลางดี นะได้กล้อง อันนี้คือมึงไม่ต้องห่วงเหงือกมึงไม่อักเสบแน่นอน นี่ต้องจิ้มด้วย อันนี้เวิร์กเนี่ยแต่ อันนี้กินอันนี้ น้ำจิ้มกูเวิร์กนะ อันนี้ อย่าลืมเล่นมุก เค็ม มึงสงสัย อร่อยปากลำบากไตครับ เฮ้ยไหนแฟตวะแฟตเพื่อนมาชิมหน่อยวะมึงใช้มือได้นะ ไม่เป็นไร กูไม่ถือหรอก กูลงรายละเอียดก่อนละ เฮ้ยอร่อยว่ะยัง อย่างเลย เฮ้ยใหญ่เกิน ก็ใหญ่ไง เฮ้ย ริมนะกูวันตัวนี้ริมดี อร่อย อันนี้โคขุนไทยครับ อันนี้โคขุนไทยบอกเลยของไทยไม่แพ้ของ อร่อยครับไอ้บัวที่มันเป็นตุ่มๆอ่ะเป็นโรคซื้อมาแบบรา ถูก คาม าก อืม ชิมไหมน้องน้ำชิมปะ อร่อย โอเคนะ ลองจิ้มแจ่วกูดู ลองจิ้มแจ่วกูดู ลองยางเนี่ย ลองแล้วจิ้มเมื่อกี้นะกล้องดูด้วยดิมึงเลิกเลยนะแคมป์เนี่ยมึงไปทำซอยจุ กูว่ากูทำอาหารดีกว่า น่าจะเวิร์กว่ะ จริงๆ ไปทำซอยจุ สุดน้ำสิง ได้ค่ะเล่นได้ หมดผ่านเลยพูด ที่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนอยู่ในใจก็อยู่ที่โฮมแดนที่คุณชอบฮิปฮอปเคป๊อปบิ๊กแบนสูงเนี่ยมันไว้มึงก็แพนกล้องมาทางนั้นเออมันก็หนักเหมือนกันนะครับเนี่ย เป็นไงฮะ ง่วงนอนแล้ว เฮ้ย เมื่อคืนมีสิงโตด้วย จริง ไอ้เหี้ยคำรามแบบ สุดยอดอะธรรมชาติ ให้นอนก่อนนอนสบายก่อน นี่ไม่ได้นอนปะสุดอะนอนเฝ้าเต็นท์ให้อะ พอดีแบบแข็งแกร่งอะครับ แข็งแรง ว้าว คนที่แข็งแกร่ง อ่ะมึกทำอะไรฮะ ใส่แอปนะเนี่ย คุณจะใช้แอปอะไรฮะคุณ เรามานั่งอาบแดดตอนเช้าแบบมันหนาวมาก อืม หนาวมากตื่นมาเหงื่อแตก จริงๆไม่อย่างร้อน ลำบากจนวินาทีสุดท้าย เก็บของเรียบร้อย ร้อยใหญ่ดูสิ สบาย สดชื่น สดชื่น นี่ครับ เรามาอะไรนะ มาแคมป์แล้วเราก็แบบต้องดูแลเรื่องความสะอาดนะครับทุกคน เราไม่ได้สวยแต่หน้าตานะครับเราสวยอยากใช้กระทั่งจิตใจครับ แล้วเราเป็นผู้ชาย2 คนดูดิยืนดูเขาทำ นี่แต่ผู้ชายค่ะมีผู้หญิง ดูนะทุกคน ดูนะครับ ความแตกต่างครับทุกคน กัน มึงง่ายแท้ แม่
เจอกัน เจอกัน แล้วเจอกัน EP 2 กับไปลำบาก เราจะไปลำบากที่ไหน ขอให้คุณกดติดตาม กดถูกใจและกดสับกระดิ่งสับตะไคร้กรองกองแกงเมงมองเมงมองเมงมอง